ชมหน้าของน้องผักบุ้งลูกสาวทศพลหิมพานต์ค่ะต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงแหล่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะร้องเพลงแหล่ที่สมบูรณ์ทั้งลูกเอื้อนบทแหล่ก็เป๊ะสุดๆทุกวันนี้เนี่ยยังคงมีจ้างให้ไปร้องเพลงทำขวัญนาคต่อเนื่องค่ะแถมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยทีเดียวหากใครติดตามทศพลจะทราบดีว่าเขามีภรรยา5คนลูกๆอีก8คนแม้ว่าเลิกลากันไปแล้วแต่ยังคงรักและดูแลอย่างดีค่ะหลายคนเองก็จับตามองในช่วงนี้คือน้องผักบุ้งโดยผักบุ้งนั้นเป็นลูกสาวของทศพลปัจจุบันอายุเพียง7ขวบที่สำคัญน้องก็ออร่าความสวยน่ารักมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะโดยหูตาจมูกเนี่ยเป๊ะเลยทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ